สวัสดีครับใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้อันนี้เราอยู่วังเวียงแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่คนที่มาเที่ยววังเวียงนะครับเหมาะที่จะมาเล่นนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาจะมาเล่นช่วงตอนเย็นกันนะครับเพราะว่าช่วงกลางวันก็ถือว่าอากาศร้อนอยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็นะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ300คร่าวๆประมาณนี้นะครับ300 บาทตรงนี้150,000 กีบหรือ200,000ก็แล้วแต่ราคาตามตกลงแล้วก็ตามระยะทางด้วยครับบางคนก็พาย10 กิโล5 กิโลหรือ3 กิโลก็มีนะครับบอกเขาด้วยนะครับแล้วก็มันจะมีความตื่นเต้นตรงที่ช่วงน้ำแรงๆนะครับเขาจะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่คอยเซฟตี้เราด้วยนะครับใครพายไม่เป็นก็สามารถแจ้งเขาได้นะครับตัวนี้ก็สนุกมากๆเลยนะครับที่ถ่ายนี่ก็คือถ่ายได้เฉพาะตรงน้ำนิ่งๆนะครับตรงที่น้ำแรงๆเราก็จะเก็บกล้องเก็บอะไรเข้าในกระเป๋าแล้วก็มัดไว้ที่เรือนะครับ